ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลของมันในวันที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างใจเรามักถามว่าทำไมต้องเป็นเราแต่ความจริงคือไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่บางอย่างมาเพื่อให้เรารู้จักอดทนบางอย่างมาเพื่อให้เราเรียนรู้การปล่อยวางและบางอย่างก็มาเพื่อให้เรากลายเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นหากเรามองชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้างความทุกข์จะกลายเป็นครูและความผิดพลาดจะกลายเป็นทางเดินใหม่ที่พาเราไปไกลกว่าเดิม